มาที่ที่ได้หมดดีใจมากที่มีโอกาสได้รู้จักฉันก็ได้เดินทางทำอะไรสนุกสนุกแล้วก็อะไรที่มีความสุขมาพร้อมกันเสมอแล้วก็ทุกครั้งที่พี่หมดกำลังใจหรือว่าจริงๆพี่รู้สึกท้อแท้พี่ก็ยังมีพี่ก็ยังมีวิวเพียงที่อยู่ข้างๆพี่เสมอแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ซึ่งก็อยากขอบคุณเธอมากที่คอยสปอร์ตแบบนี้ตลอดแล้วก็ก็จะสัญญาเหมือนกันว่าพี่เองก็จะสปอร์ตมิวกิ้นในสิ่งที่มิวกิ้นรักแล้วก็พี่ก็ยินดีเสมอกับทุกอย่างที่เข้ามาหาพี่มีพี่ดีใจแล้วก็พี่ภูมิใจมากๆครับที่ได้รู้จักเขาแล้วก็ได้อยู่ตรงนี้ที่คอนเสิร์ตข้างๆมิวกิ้นขอบคุณครับจริงๆแล้วหมายถึงว่าความคอนเสิร์ตคู่นะมันเป็นสิ่งที่เราเคยคุยกันไว้ตั้งนานแล้วว่าเราแบบอยากจะมีคอนเสิร์ตคู่กันสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเติบโตไปพร้อมกันแล้วก็หมายถึงว่ามีโอกาสได้ทำอะไรใหญ่ๆแล้วก็ได้ดีพร้อมกันอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่มีโอกาสได้ทำสักทีอะไรเงี้ยวันนี้ก็เพราะมีโอกาสได้ทำเจอพี่ผู้กับพี่พีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต่างก็รู้กันว่าหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่เราเคยคุยกันไว้แล้วก็เป็นเพราะว่าฝันกันไว้อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆพีก็เป็นคนที่หมายถึงว่าสำคัญกับผมมากสำคัญกับผมมากเขาเป็นคนที่อยู่ด้วยกันในทุกช่วงของชีวิตเลยไงอย่างที่พี่บอกนะครับก็ขอบคุณพี่ๆมากสำหรับอะไรก็ไม่รู้ที่หมายถึงว่าเราได้มารู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วพอได้มีเส้นทางแบบทุกวันนี้นะผมขอบคุณพี่ๆที่เต็มที่กับงานในวันนี้มากๆกับการเตรียมตัวในงานเยอะมากแล้วก็ขอบคุณย้อนกลับไปตลอด7-8 ปี10ปีที่รู้จักกันมาครับขอเสียงให้พี่ดีหน่อยได้ไหมครับบางครั้งเราก็ห่างกันไกลแต่บางครั้งเราก็ต่างจากกันแต่สิ่งที่สำคัญนั่นคือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไปบางครั้งเราก็ห่างกันไกลแต่บางครั้งเราก็ต่างทางกันแต่สิ่งที่สำคัญมันคือความในใจที่จะไม่เปลี่ยนไปฉันก็แค่รู้มีแต่เธอที่อยู่ในใจฉันก็แค่รู้ว่าเธอเดียวที่มีความหมายไม่จำเป็นต้องรู้สุดท้ายเป็นไงรู้แค่พรุ่งนี้จะเป็นเมื่อวานเมื่อผ่านแล้วล่ะรู้แค่ไม่ต้องสัญญาอะไรให้กันวันนี้
คน